สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วกับรายการพอดแคสต์ Farm from Home จากอีพิโซดที่แล้วได้พูดถึงความหมายและการเลือกใช้ยาคลายกล้ามเนื้อกับยาบรรเทาอาการปวดกล้ามเนื้อในอีพิโซดที่ 5 นี้จะเน้นไปที่ยาคลายกล้ามเนื้อในข้อมูลที่ลงลึกขึ้นค่ะยาคลายกล้ามเนื้อคือกลุ่มยาที่ใช้ลดหรือผ่อนคลายความตึงของกล้ามเนื้อยาส่วนใหญ่จะมีผลโดยตรงต่อกล้ามเนื้อในขณะที่ยาบางตัวมีผลต่อการทำงานของสมองและระบบประสาทบริเวณไขสันหลังที่ใช้ควบคุมกล้ามเนื้อช่วยรักษาการกล้ามเนื้อหดตัวที่อาจเกิดขึ้นอย่างชั่วคราวหรือเรื้อรังและช่วยรักษาภาวะกล้ามเนื้อหดเกร็งหรือแข็งตัวยาคลายกล้ามเนื้อแบ่งเป็น3ชนิดหลักด้วยกันได้แก่ 1. ยาหย่อนกล้ามเนื้อยากลุ่มนี้ใช้ร่วมในขั้นตอนการให้ยาสลบเพื่อคลายกล้ามเนื้อไม่ให้เกิดการเคลื่อนไหวในระหว่างที่แพทย์ทำการผ่าตัดค่ะ 2. ยาคลายกล้ามเนื้อสูตรผสมเป็นยาที่มีส่วนผสมของยาคลายกล้ามเนื้อและยาแก้ปวดรวมอยู่ในเม็ดเดียวยาจะช่วยลดความตึงตัวของกล้ามเนื้อลายทำให้กล้ามเนื้อที่หดคลายตัวลงมักใช้รักษาภาวะกล้ามเนื้อหดตัวหรือภาวะที่เกี่ยวกับระบบกล้ามเนื้อและกระดูก 3. ยาคลายกล้ามเนื้อหดเกร็งเป็นยาที่ใช้ลดหรือผ่อนคลายความตึงของกล้ามเนื้อค่ะตัวอย่างรายชื่อยาในกลุ่มยาคลายกล้ามเนื้อมีดังนี้ไดอะซิแพมโบทูลินัมท็อกซินบาโคเฟนแดนโทลีนทิซานิดีนออร์เฟเนดรีนการใช้ยาคลายกล้ามเนื้อควรได้รับคำปรึกษาจากแพทย์หรือเภสัชกรก่อนการใช้ยานะคะคำเตือนของการใช้ยาคลายกล้ามเนื้อ 1. เนื่องจากในปัจจุบันมีข้อมูลและหลักฐานที่สนับสนุนประสิทธิภาพทางการรักษาของยาคลายกล้ามเนื้อน้อยมากดังนั้นไม่ควรใช้ยาคลายกล้ามเนื้อเป็นการรักษาหลักแต่อาจใช้เมื่อรักษาด้วยวิธีการอื่นแล้วไม่ได้ผลเท่านั้น 2. ไม่ควรใช้ยาคลายกล้ามเนื้อในสตรีมีครรภ์ผู้สูงอายุผู้ที่อยู่ในภาวะซึมเศร้าและผู้ที่มีประวัติเคยใช้ยาเสพติดหรือเคยเสพติดแอลกอฮอล์ 3. ไม่ควรใช้ยาหากมีประวัติอาการแพ้ส่วนผสมใดๆในตัวยาชนิดนั้น 4. ยาคลายกล้ามเนื้อส่วนใหญ่มักมีผลข้างเคียงเป็นอาการง่วงนอนและอ่อนเพลียจึงควรระมัดระวังในการทำกิจกรรมใดๆควรหลีกเลี่ยงการทำงานกับเครื่องจักรหรือการขับขี่ยานพาหนะในขณะที่ใช้ยาค่ะ 5. ยาคลายกล้ามเนื้อแต่ละชนิดมีส่วนผสมและการออกฤทธิ์ที่แตกต่างกันจึงควรศึกษาข้อมูลที่ระบุบนฉลากยาเกี่ยวกับวิธีการใช้ยาการเก็บรักษาและคำเตือนของยาแต่ละชนิดให้ดีก่อนใช้ยาค่ะ 6. ต้องใช้ยาอย่างถูกต้องภายใต้คำแนะนำของแพทย์ไม่ใช้ยาเกินขนาดและซักถามแพทย์หรือเภสัชกรเมื่อมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการใช้ยา 7. หากมีอาการแพ้ยาอย่างมีผดผื่นแดงตัวบวมหน้าบวมหายใจติดขัดแน่นหน้าอกควรไปพบแพทย์หรือขอความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนค่ะผลข้างเคียงจากการใช้ยาอาจจะทำให้มีอาการอ่อนเพลียเมื่อยล้าหมดแรงง่วงนอนง่วงซึมวิงเวียนศีรษะปากแห้งปัสสาวะไม่ออกอาจเกิดการเสพติดหรือใช้ยาผิดจุดประสงค์ได้อย่างไรก็ตามยาคลายกล้ามเนื้อแต่ละชนิดอาจมีผลข้างเคียงที่แตกต่างกันไปจึงควรศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับวิธีการใช้ยาแต่ละชนิดให้ดีก่อนใช้ยาเสมอนะคะทั้งนี้ผู้ป่วยควรรีบขอความช่วยเหลือหรือไปพบแพทย์ทันทีเมื่อมีอาการที่เป็นสัญญาณของการแพ้ยาเช่นมีไข้สูงมีผดผื่นแดงมีผื่นคันหน้าบวมปากบวมแขนขาบวมแน่นหน้าอกหายใจไม่ออกวิงเวียนศีรษะคลื่นไส้อาเจียนขอบคุณที่เข้ามาฟังพอดแคสต์ Farm from Home นะคะหวังว่าความรู้เกี่ยวกับยาคลายเส้นจะเป็นประโยชน์กับทุกคนไว้พบกับพอดแคสต์ Farm from Home ในอีพิโซดต่อๆไปวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ